ท่ามกลางแมกไม้รกชัดของป่าลึกพระเพียงกำลังเดินธุดงค์อย่างสงบท่านประคองสติอยู่กับการก้าวเท้าในแต่ละก้าวซึ่งก็คือการเจริญสติแบบกายานุปัสสนาผิวพรรณของท่านนั้นผุดพองสะอาดตาแม้จะกลำแดดกลำฝนมานานแต่ทว่าใบหน้าที่คมคายและสงบนิ่งนั้นกลับดูโดดเด่นราวกับรูปสลักแต่แล้วจู่ๆก็มีเสียงหนึ่งดังแทรกความเงียบขึ้นมามันคือเสียงร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสโอ้ยใครก็ได้ช่วยด้วยงูฉันโดนงูกัดพระเพียงชะงักเท้าแล้วรีบเดินตามเสียงไปจนพบกับหญิงสาวชาวป่าคนหนึ่งนอนบิดกายอยู่บนกองใบไม้ใบหน้าของเธอซีดเผือดเหงื่อการไหลโสมกายที่น่องขวามีรอยเขี้ยว2 จุดลึกคล้ำจนรอบๆแผลบวมเป่งเป็นสีม่วงดำสีกาตั้งสติไว้อาตมามียาถอนพิษงูพระเพียงเอ่ยเสียงเรียกพยายามสะกดความตื่นกลัวของหญิงสาวแล้วก็หยิบว่านยาแห้งสีน้ำตาลเข้มออกมาก่อนที่จะยื่นให้กับสีกาเพื่อนำไปพอกไว้ที่บริเวณแผลที่ถูกงูกัดเพียงไม่นานพิษสีดำที่ขังอยู่รอบๆแผลก็ค่อยๆซึมออกมาทำให้หญิงสาวเริ่มหายใจคล่องขึ้นเมื่อเธอเริ่มได้สติสิ่งแรกที่เหมยว่านเห็นก็คือใบหน้าอันหมดจดของพระธุดงค์หนุ่มทำให้หัวใจของสาวป่าอย่างเธอเต้นผิดจังหวะไปชั่วครู่ความรู้สึกประหลาดบางอย่างแล่นเข้าสู่ขั้วหัวใจอย่างเฉียบพลันและรุนแรงราวกับว่าถูกมนต์สะกดขอบคุณค่ะที่ช่วยชีวิตหนูเอาไว้เธอกระซิบด้วยเสียงสั่นพร่าขณะจ้องมองที่ใบหน้าของพระหนุ่มด้วยแววตาที่สั่นไหวไม่เป็นไรหรอกสีกานั่งพักสักครู่รอให้ตัวยาซึมเข้าไปก็ปลอดภัยแล้วอาตมาขอตัวธุดงค์ต่อนะพระเพียงตอบพร้อมกับเก็บอัฐบริขารเตรียมจะสะพายกฎเพื่อเดินทางต่อเดี๋ยวค่ะทางที่ท่านจะธุดงค์ผ่านมันอันตรายนักที่นั่นเป็นหมู่บ้านกะเหรี่ยงที่หนูอาศัยอยู่พวกเรานับถือผีและไม่ยอมให้พระสงฆ์หรือใครก็ตามผ่านเข้าไปเด็ดขาดหากพ่อปู่หมอผีเห็นท่านเข้าท่านอาจจะไม่ได้กลับออกมาอีกเลยท่านยิ้มละไมแววตาท่านยังคงสงบดุจน้ำในสระที่นิ่งสนิทให้ทุกอย่างเป็นไปตามกรรมเถิดสีกาอาตมาเพียงธุดงค์ผ่านไปเท่านั้นมิได้มีจิตคิดร้ายอะไรแต่หากมีกรรมต่อกันแล้วก็คงต้องชดใช้กันไปอาตมาลาละร่างสูงโปร่งในจีวรสีกลักค่อยๆเล่นกายหายไปในม่านหมอกหนาทึบของป่าลึกทิ้งให้เหมยว่านนั่งนิ่งมองตามแผ่นหลังนั้นด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปด้วยความโหยหาอาลัยอาวรณ์จนสุดหัวใจความเมตตาเพียงชั่วครู่ที่พระเพียงมอบให้กับกลายเป็นบ่วงบาทที่ลัดตรึงจิตใจของสาวกะเหรี่ยงอย่างเธออย่างไม่เคยเป็นมาก่อน คิดจะจากไปง่ายๆแบบนี้นะหรือข้าจะเปลี่ยนท่านให้มานับถือผีจะได้ครองรักอยู่กับข้าในหมู่บ้านนี้ไปตลอดกาลกลิ่นควันยาสูบฉุนกึกคลาคลุ้งไปทั่วกระท่อมไม้ไผ่หลังเก่าที่ตั้งอยู่อย่างปลีกวิเวกจากเรือนอื่นๆในหมู่บ้านแสงไฟสลัวจากเปลวเทียนสะท้อนให้เห็นใบหน้าของพ่อปู่ตองมึนหมอผีใหญ่ผู้มีใบหน้าเหี่ยวย่นราวกับเปลือกไม้และในตาฝ้าฟางที่ดูเหมือนจะมองเห็นสิ่งที่คนธรรมดาไม่เห็นท่านนั่งขัดสมาธิฟังหลานสาวเพียงคนเดียวระบายความในใจแล้วเองใจข้าทำยังไงวะไอ
พวกพระสงฆ์องค์ข้าเจ้านะข้าไม่ค่อยอยากยุ่งด้วยหรอกนะพวกเนี้ยเขามีศีลมีของดีติดตัวยุ่งไปก็มีแต่จะเสียเวลาเปล่าๆ แต่ปู่จะยอมให้คนนอกมาหยามกันถึงถิ่นเชื่อหรือจ๊ะพระรูปนี้หน้าตาดีผิวพรรณสะอาดสะอ้านหากเราชักจูงมาอยู่หมู่บ้านเราได้ปู่ก็ได้วิชาเพิ่มแถมหนูก็จะมีคนดูแลไปตลอดชีวิตเอาแบบนี้ไหมปู่ก็ส่งผีไปจัดการหลอกหลอนให้เขากลัวจนลนลานเสียก่อนแล้วพอพระสติหลุดหนูค่อยแซงเข้าไปจัดการผีที่ปู่ส่งไปพระท่านจะได้เห็นว่าผีบ้านเราเก่งกว่าพระธรรมที่ท่านถืออยู่ท่านจะได้เป็นหนี้บุญคุณหนูแล้วเราก็ค่อยๆชักจูงมาเข้าลัทธิผีของหมู่บ้านเราพอปู่ตองมึนนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งทำท่าคิดตึกตรองดูก่อนที่จะเอ่ยตอบหลานลักกลับไปว่าเอาแบบนั้นก็ได้เดี๋ยวคืนนี้ข้าจะส่งไอ้สาโตผีตายโหงที่ข้าเลี้ยงเอาไว้ในหม้ออาคมไปจัดการพลังของมันนั้นเฮี้ยนนักแค่เสียงเดินมันก็ทำเอาคนขวัญอ่อนจับไข้หัวโกรนได้แล้วเองก็เตรียมตัวของเองให้ดีพอไอ้สาโตมันอาละวาดจนพระนั่นคุมสติไม่อยู่เองค่อยตามไปช่วยก็แล้วกันพอปู่ตองมึนลุกขึ้นอย่างช้าๆเดินไปยังมุมมืดของกระท่อมที่มีหม้อดินเผาที่ปิดด้วยผ้าลงยันต์สีแดงมนท่านเริ่มบริกรรมคาถาภาษากะเหรี่ยงโบราณเสียงพึมพำนั้นฟังดูเหมือนกับเสียงกระซิบมาจากนรกไปไอ้สาโตไปลองดีพระรูปนั้นหน่อยสิวะดูว่ามันจะมีดีเหมือนกับหน้าตาหรือไม่สิ้นคำสั่งพ่อปู่ตองมึนก็สะบัดมือกลมน้ำมนต์สีคล้ำลงบนหม้อดินเสียงกรีดร้องแหลมเล็กดังแว่วออกมาจากความว่างเปล่าพร้อมกับเงาดำทะมึนที่พุ่งทะลุหลังคากระท่อมมุ่งหน้าไปยังทิศที่พระเพียงปักกฏอยู่เหมยว่านมองตามเงานั้นด้วยรอยยิ้มเย็นชาในใจของเธอไม่ได้สำนึกในบาปบุญคุณโทษแม้แต่น้อยมีเพียงภาพของพระหนุ่มรูปงามที่เธอปรารถนาที่จะล่ามโซ่ไว้ด้วยอาคมตราบนานเท่านานท่านหนีข้าไม่พ้นหรอกพระเพียงต่อให้ธรรมะของท่านจะสูงส่งเพียงใดก็ต้องสยบต่ออำนาจผีป่าของปู่ข้าอยู่ดีเธอกระซิบกับตัวเองก่อนจะคว้ามีดหมอเล็กๆเตรียมออกเดินทางตามไปเป็นผู้ช่วยชีวิตในคราบของนางมารร้ายบรรยากาศรอบกรดของพระเพียงยามวิกาลนั้นช่างวังเวงและน่าขนลุกลมป่าที่เคยพัดไหวกับนิ่งสนิทจนผิดธรรมชาติมีเพียงไอหมอกสีดำจางๆที่ค่อยๆม้วนตัวโอบล้อมบริเวณนั้นไว้ทันใดนั้นก็มีเสียงหัวเราะแหลมสูงดังกังวานราวกับเสียงแก้วแตกดังสะท้อนกล้องไปทั่วพงไพร เจ้าหนุ่มเอ๋ยเจ้ายังไม่รู้ถึงความตายที่มาเยือนสินะซาโตผีตายโหงล่างตะคุ่มน่าเกลียดปรากฏตัวขึ้นมันสยะยิ้มจนเห็นฟันดำครับในตาแดงกล่ำแล้วกับไฟท้ายเบรกรถ LED พยายามเพ่งมองเพื่อค้นหาความหวาดกลัวในแววตาของพระธุดงค์แต่ทว่าพระเพียงยังคงนั่งหลับตานิ่งสนิทไม่ไหวติงลมหายใจของท่านนั้นสม่ำเสมอประหนึ่งว่าเสียงโหยหวนนั้นเป็นเพียงเสียงลมพัดผ่านกอไผ่หน่อยแบบนี้มันยามฆ่าชัดๆไม่เกรงกลัวผีตายโหงแบบข้าเลยหรือคงต้องลงมือจริงจังแล้วซาโตคำรามด้วยความแค้นมันพลันสลายร่างกลายเป็นกลุ่มควันดำทมิฬพุ่งทะยานเข้าไปในกรดหวังจะบีบคอพระหนุ่มให้สิ้นลมแต่ว่าทันทีที่มวลควันดำปะทะเข้ากับเขตแดนของกรดรัศมีสีทองอ่อนๆก็แผ่ออกมาจากการเจริญเมตตากระแทกเอากลุ่มควันนั้นจนแตกกระจายไปทำให้ร่างของซาโตลอยกระเด็นออกไปกระแทกกับโคนไม้ใหญ่อย่างแรงพลังอะไรกันแข็งแกร่งมากพ่อปู่ส่งพลังมาเพิ่มให้ข้าอีกพระองค์นี้มันไม่ธรรมดา
ในวินาทีนั้นพลังสายดำจากกระท่อมท้ายหมู่บ้านก็ถูกส่งผ่านห้วงมิติมายังผีรับใช้ทำให้ร่างของซาโตค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นผิวหนังขรุขระเริ่มปริแตกจนมีขนาดมือมาราวกับภูเขาขนาดย่อมร่างของมันบดบังแสงจันทร์จนบริเวณนั้นมืดมิด ทีนี้แหละข้าจะกระทืบให้จมดินลงไปเลย ซาโตในร่างยักษ์ง้างเท้าขนาดมหึมาขึ้นหมายจะเหยียบขยี้ทั้งกรดและพระให้จมธรณีแต่ก่อนที่เท้าของมันจะสัมผัสพื้นเหมยว่านก็พุ่งตัวออกมาจากความมืดเธอชักมีดอาคมเล่มนั้นออกมาถือเอาไว้มั่น หยุดเดี๋ยวนี้นะไอ้ผีร้าย เอ็งเห็นมีดนี่ไหม อย่ารีอาจมาแตะต้องท่าน ซาโตชะงักงันแม้จะเป็นผีร้ายแต่ยามเห็นมีดอาคมของเจ้านายมันก็สั่นสะท้านไปทั้งล่างมันจ้องมองพระเพียงที่ยังคงนิ่งเฉยสลับกับมองเหมยว่านที่ยืนบังหน้าอย่างมีเล่ห์เหลี่ยมก่อนที่มันจะแสยะยิ้มกว้างอย่างรู้ทันแผนการของผู้เป็นนายแล้วร่างยักษ์ก็เลือนหายไปในพริบตา ท่านเป็นอะไรหรือไม่ แถวนี้อันตรายยิ่งนัก ท่านตามข้าไปที่หมู่บ้านดีกว่า ขอบใจสีกามากนะแต่อาตมาปักกรดแล้วจะไม่ถอนจนกว่าจะรุ่งสาง ทำไมท่านถึงดื้อรั้นนัก ตามข้าไปเดี๋ยวนี้ เธอเดินปลีเข้าไปหวังจะกระชากผ้ากรดออกให้พ้นทางทว่าเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสชายผ้าจู่ๆเหลี่ยวแรงที่มีกลับหายไปสิ้นร่างกายอ่อนเปลี้ยเหมือนกับเส้นเอ็นถูกตัดจนเธอต้องสุดลงไปนั่งพับเพียบกับพื้นอย่างหมดรูปพระเพียงค่อยๆลืมตาขึ้นมองสีกาด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปด้วยความเมตตาปนสังเวชพรุ่งนี้อาตมาจะเข้าไปที่หมู่บ้านของสีกาตามที่สีกานิมนต์อาตมาไว้คำพูดนั้นราบเรียบแต่ทรงพลังแล้วกับท่านรู้เท่าทันทุกความคิดที่ซ่อนอยู่ใต้ใบหน้าอันสวยงามนั้นพระเพียงหลับตาเข้าสู่สมาธิต่อส่วนเหมยว่านก็ทำได้เพียงนั่งนิ่งอยู่ไม่ห่างกายที่ไร้แรงเคลื่อนไหวทำได้เพียงนั่งเฝ้ามองแผ่นหลังของพระหนุ่มท่ามกลางหมอกป่าที่เริ่มจางลงเพื่อรอรับแสงแรกแห่งรุ่งอรุณซึ่งจะเป็นจุดเริ่มต้นของอาถรรพ์ที่แท้จริงในหมู่บ้านกะเหรี่ยงที่นับถือผีแสงทองเริ่มจับขอบฟ้าเมื่อทั้งสองเดินเท้าเข้าสู่เขตหมู่บ้านกะเหรี่ยงกลิ่นคาวเลือดและเสียงโห่ร้องก็ลอยมากระทบกับประสาทสัมผัสของท่านณลานกลางหมู่บ้านนั้นมีควายตัวเคืองถูกพันธนาการเอาไว้กับหลักไม้อย่างแน่นหนามันดิ้นรนสุดแรงขยับจนเชือกบาดเนื้อขนสีดำมาเมื่อมชุ่มไปด้วยเหงื่อและน้ำตาที่ไหลพรากเฮ้ยอยู่นิ่งๆสิวะไอ้ควายพยศลูกข้าป่วยข้าจะเอาเลือดมาเลี้ยงผีบ้านลูกข้าจะได้หายหยุดก่อนโยมหยุดสร้างกรรมเถอะสัตว์มันก็รักชีวิตของมันการบูชาผีด้วยการพรากชีวิตผู้อื่นมีแต่จะสร้างบ่วงกรรมไม่สิ้นสุดเลือดที่หลังไม่เคยนำมาซึ่งความร่มเย็นที่แท้จริงหรอกโยมพระสงฆ์องค์ข้าเจ้ามายุ่งอะไรกับพิธีกรรมของข้าท่านเป็นใครมาจากไหนถึงกล้ามาสั่งสอนคนนับถือผีอย่างพวกข้าถึงถิ่นพิธีเลี้ยงที่สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษหากไม่มีเลือดสังเวยสัตว์ผีป่าผีเขาก็จะพิโรธท่านจะรับผิดชอบชีวิตของลูกข้าได้หรือพระเพียงเดินตรงเข้าไปหาควายตัวนั้นอย่างไม่เกรงกลัวท่านวางมือลงบนหน้าผากที่ชุ่มเหงื่อของมันอย่างแผ่วเบาสัตว์ที่เคยดิ้นพล่านกลับสงบลงอย่างน่าอัศจรรย์มันส่งเสียงคลางเบาๆราวกับรับรู้ถึงความเมตตาอาตมามิได้สั่งสอนแต่อาตมาขอบิณฑบาตชีวิตสัตว์ตัวนี้หากผีที่ท่านนับถือต้องการที่จะสังเวยจริงๆก็ขอให้มาลงที่อาตมาเถิดแต่อย่าได้ไปเบียดเบียนชีวิตอื่นที่เขาไม่มีทางสู้เลยคำพูดนั้นทำให้ชาวบ้านถึงกับเงียบกริบเหมยว่านยืนตัวสั่นด้วยความกลัวผสมกับความทึ่งในใจความกล้าหาญของพระรูปนี้ช่างทิ่มแทงหัวใจของเธอเสียเหลือเกินบิณฑบาตชีวิตงั้นหรือได้ในเมื่อท่านกล้าขอ
ข้าก็กล้าให้ชาวบ้านคนนั้นเงื้อมีดขึ้นหมายจะเอาชีวิตของพระเพียงแต่แล้วควายตัวนั้นที่พระเพียงช่วยเอาไว้ก็สะบัดเขาเต็มแรงจนหลุดออกจากพันธนาการได้แล้วมันก็ปลีเข้าหาชาวบ้านผู้นั้นทันทีแต่ทว่าพระเพียงก็ก้าวเท้าเข้าไปขวางเอาไว้แล้วท่านก็ยืนสงบจิตลงอย่างสำรวมโดยไม่สนเลยว่าควายตัวนั้นมันจะทำอันตรายท่านหรือไม่จงเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยแต่ทันใดนั้นควายที่กำลังพยศก็หันมามองหน้าพระเพียงและค่อยๆหยุดความพยศลงเหมือนว่าพระเพียงจะส่งกระแสจิตแห่งความเมตตาออกไปจนควายหนุ่มพยศสามารถรับรู้ได้เหตุการณ์นี้สร้างความตื่นตะลึงให้กับชาวบ้านผู้นั้นเป็นอย่างยิ่งท่านทำได้อย่างไรขอบคุณที่ช่วยชีวิตข้าเอาไว้ชาวบ้านถึงกับสุดเข่าลงยกมือไหว้เพราะหากพระเพียงไม่เข้ามาขวางตนก็คงไม่มีชีวิตรอดมาถึงตอนนี้แล้วเหตุการณ์นั้นก็เป็นที่กล่าวขวัญไปทั่วหมู่บ้านอย่างรวดเร็วถึงความศักดิ์สิทธิ์ของพระสงฆ์นอกลัทธิที่พวกชาวบ้านเลือกที่จะไม่นับถือเฮ้ยปล่อยไว้แบบนี้ถ้าจะไม่ดีแน่พวกชาวบ้านพากันชื่นชมไม่หยุดข้าไม่น่าเชื่อคำอีเหมยว่านหลานข้าเลยเห็นทีต้องจัดการให้เด็ดขาดแล้วไอ้ซาโตเอ็งไปหยิบเข็มแทงผีบนหิ้งบูชาใหม่ข้าทีข้าจะทำลายหัวใจของมันได้เลยครับเจ้านาย ถึงจะเป็นพระแต่ถ้าหากเจอเข็มแทงผีที่ผ่านการเย็บศพผีตายโหงมาแล้วนับพันจนเกิดอาถรรพ์ขึ้นมาในตัวต่อให้มีเวทอาคมแค่ไหนก็ไม่รอด แล้วพ่อปู่ตองมึนก็นั่งบริกรรมคาถาจนบรรยากาศรอบๆมาคุขึ้นมาแม้ผีอย่างซาโตที่อยู่ใกล้ๆก็ถึงกับตัวสั่นเทิมด้วยความกลัวค่ำคืนนั้นบรรยากาศรอบโกรธของพระเพียงหนักอึ้งแล้วกับถูกทับด้วยก้อนหินขนาดมหึมาลมป่าหยุดนิ่งสนิทมีเพียงเสียงกระซิบพร่ามัวที่ดังมาจากเงามืดไม่นานนักเหมยว่านก็พุ่งตัวออกมาจากพุ่มไม้ใบหน้าของเธอนั้นอาบไปด้วยน้ำตาและรอยไหม้เกรียมจากไออาคมที่แผ่ออกมาจากกระท่อมของปู่พระเพียงหนีไปเดี๋ยวนี้พ่อปู่โกรธจัดท่านส่งเข็มแทงผีมาแล้วมันไม่มีสิ่งใดต้านทานมันจะปักเข้าที่ขั้วหัวใจท่านพระเพียงค่อยๆลืมตาขึ้นแววตาของท่านยังคงนิ่งดุจเดิมอาตมาบอกสีกาแล้วหากไม่รุ่งสางอาตมาจะไม่ถอนกรดเพราะนี่คือธุดงควัตรที่อาตมาสมาทานไว้หากถึงที่ตายอาตมาก็พร้อมจะละสังขารด้วยจิตที่สงบไม่ท่านจะตายไม่ได้ทันใดนั้นแสงสีเขียวคล้ำมนมัวก็พุ่งแหวกอากาศมาด้วยความเร็วปานสายฟ้ามันคือเข็มอาถรรพ์ที่อาบไปด้วยน้ำมันพลายและแรงสาปแช่งเหมยว่านมองเห็นด้วยสัญชาตญาณสาวป่าแล้วเธอก็ตัดสินใจโผล่เข้าบังร่างของพระหนุ่มไว้ทันทีเสียงเข็มเล็กๆปักเข้าที่หน้าอกข้างซ้ายของเธอเหมยว่านสะดุ้งสุดตัวร่างกายของเธอเริ่มสั่นเทิมด้วยความเจ็บปวดที่แสนสาหัสผิวพรรณที่เคยนวลปลังเริ่มเปลี่ยนเป็นสีคล้ำแล้วกับถูกเผาจากภายในสีกาหนูขอโทษที่หนูช่วยท่านตอนแรกเพราะหนูอยากได้ท่านมาเป็นของหนูร่วมมือกับปู่ส่งผีมาหลอกท่านหนูมันใจบาปแต่พอเห็นท่านเมตตาต่อชีวิตควายตัวนั้นหนูถึงรู้ว่าหัวใจของหนูมันมืดบอดเหลือเกินอโหสิกรรมให้หนูด้วยนะอาตมาอโหสิกรรมให้สีกาทุกประการขอให้สีกาตั้งจิตอยู่กับความดีที่ได้ช่วยชีวิตอาตมาในครั้งนี้เถิดพระเพียงแผ่เมตตาให้เป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่เหมยว่านจะสิ้นใจลง
ในขณะที่จิตคลออยู่กับธรรมะที่เธอเคยคิดจะทำลายหลังจากคืนนั้นพระเพียงยังคงปักกฎอยู่ชายป่าหมู่บ้านกะเหรี่ยงท่านไม่ได้ใช้ปาฏิหาริย์แต่ใช้ความสงบและความจริงเข้าสู้ท่านสอนให้ชาวบ้านเห็นว่าการฆ่าสัตว์สังเวยนั้นไม่ได้ช่วยทำให้ใครหายป่วยแต่มันคือการสร้างหนี้เลือดที่ต้องชดใช้ขึ้นใหม่วันแล้ววันเล่าชาวบ้านเริ่มเห็นความจริงแล้วพวกเขาก็เลิกนำเหล้ายาปลาปิ้งไปถวายพ่อปู่หรือว่าเลี้ยงผีป่าผีเขาพลิกใจมานั่งสมาธิฟังธรรมใต้ร่มไม้แทนและเมื่อลาภสักการะขาดหายและไร้ซึ่งการเลี้ยงด้วยข่าวเลือดพ่อปู่ตองมึนก็เริ่มเสื่อมอาคมร่างกายที่เคยแข็งแรงด้วยมนต์ดำก็เริ่มเหี่ยวแห้งและถูกกัดกินด้วยโรคร้ายไอ้สาโตเอาเลือดมาให้ข้าหิวเลือดเหรอข้าเองก็หิวแต่ไม่มีใครเขาเอามาเส้นนานแล้วทว่าข้าก็ยังคงเหลือตัวเลือกอยู่ก็คือพ่อปู่ยังไงล่ะ เสียงกรีดร้องสยดสยองดังขึ้นจากกระท่อมท้ายหมู่บ้านก่อนจะเงียบหายไปพร้อมกับกลิ่นคาวเลือดที่คละคลุ้งเมื่อชาวบ้านไปดูในตอนเช้าก็พบเพียงร่างที่แหลกเหลวของหมอผีใหญ่ท่ามกลางหม้ออาคมที่แตกกระจายอันเป็นการจบเรื่องราวของหมู่บ้านกะเหรี่ยงบูชาผีที่เต็มไปด้วยมนต์ดำซึ่งบัดนี้เหลือเพียงเสียงสวดมนต์ที่แผ่ความร่มเย็นไปทั่วขุนเขาเท่านั้นเสียงปืนลูกซองแฝดสนั่นลั่นป่าละเมาะยามวิกาลแสงไฟจากปากกระบอกปืนสว่างวาบตัดความมืดมิดนกกลางคืนบินแตกกระเจิงออกจากพุ่มไม้ด้วยความตื่นตระหนกพร้อมๆกับร่างของหมายที่ล้มกลิ้งคลุกฝุ่นเนื้อตัวเปรอะเปื้อนไปด้วยโคลนและเศษใบไม้แห้งความมึนเมาจากสุราที่ดื่มมาตลอดทั้งวันมาลายหายไปสิ้นเหลือเพียงความหวาดกลัวสุดขีดเขาพยายามใช้ข้อศอกและเขาตะเกียกตะกายคลานหนีอย่างรุนแรงไม่ต่างจากสุนัขข้างถนนสายตาจับจ้องไปยังเงาดำทะมึนที่ถือลำกล้องปืนยาวเดินย่างสามขุมเข้ามาหาเขาอย่างช้าๆไอ้ปองกูขอโทษกูผิดไปแล้วอย่าทำกูเลยกูยอมคืนฤทัยให้มึงแล้วกูไหวละไอ้ปองหมายตะโกนร้องสุดเสียงจนคอหอยแทบแตกพลางยกมือที่สั่นเทาขึ้นไหว้ปลกน้ำตาและน้ำลายไหลเปรอะเปื้อนเต็มใบหน้าเสียงกรีดร้องขอชีวิตของเขาราวกับคนสติหลุดเพราะในสายตาของเขาตอนนี้ชายที่ยืนอยู่ตรงหน้าคือเพื่อนรักที่เขาเคยหักหลังและทั้งหมดมันมีจุดเริ่มต้นจากคำว่าเมียเพื่อนย้อนกลับไปในก่อนค่ำคืนสยองขวัญในป่าละเมาะปองกับหมายเป็นเพื่อนรักที่เติบโตมาด้วยกันในหมู่บ้านชนบทอันเงียบสงบแถบชายป่าปองเป็นชายหนุ่มร่างใหญ่ใจดีมีน้ำใจและรักเพื่อนพ้องบ้านของปองมีฐานะที่มั่นคงเพราะขยันทำมาหากินเขาเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงหลักในการทำไร่ทำสวนและรับจ้างขนพืชผลการเกษตรไปส่งในตัวเมืองต่างจากหมายที่ไม่ยอมหยิบจับการงานเป็นคนหลักลอยและติดการพนันขันต่อในบ่อนท้ายหมู่บ้านทุกครั้งที่หมายเดือดร้อนจนเงินขาดมือไม่มีเงินใช้จ่ายจิปาถะหรือแม้แต่ไม่มีเงินที่จะกินข้าวคนเดียวที่ยื่นมือเข้าช่วยเสมอก็คือปองเอาไปไอ้หมายเงินก้อนนี้มึงเอาไปหมุนก่อนมีเมื่อไหร่ค่อยเอามาคืนกูขอบใจมากไอ้ปองมีแต่มึงแหละที่ช่วยเหลือกูตลอดไม่ช่วยมึงแล้วจะช่วยใครวะอย่าคิดมากไปเลยนะปองพูดพร้อมกับรอยยิ้มซื่อๆพลางตบไหล่เพื่อนรักแต่ปองก็ไม่เคยรู้เลยว่าภายใต้ใบหน้าที่แซงทำเป็นซาบซึ้งน้ำตาคลอของหมายมันซ่อนสายตาที่เต็มไปด้วยความอิจฉาริษยาที่เห็นชีวิตของปองมีแต่ความเพียบพร้อมจึงทำให้หมายมองปองเป็นเพียงแค่ไอ้หน้าโง่
ที่เขาสามารถหลอกกินเงินได้ตลอดเวลาเท่านั้นไอ้นี่มันบื้อเข้าขั้นเลยวะแสดงละครตบตานิดๆหน่อยๆก็ได้เงินมาหมุนใช้ในบ่อนแล้ว แต่ก็ดีละถือว่าเราโชคดีที่ได้เพื่อนโง่ๆอย่างมัน จนกระทั่งวันหนึ่งชีวิตของปองก็เปลี่ยนไปเขาได้พบกับฤทัยหญิงสาวหน้าตาจิ้มลิ้มในตากลมโตผู้เป็นลูกสาวเพียงคนเดียวของอดีตทหารพรานเก่าที่อาศัยอยู่ชายป่านอกหมู่บ้านทั้งสองตกหลุมรักกันอย่างรวดเร็วปองดีใจมากที่เจอรักแท้เขาจึงพาฤทัยมาแนะนำให้กับหมายรู้จักในฐานะเพื่อนที่เขาไว้ใจที่สุดแต่ในวินาทีที่หมายสบตาฤทัยความคิดชั่วช้าก็แล่นพล่านขึ้นสมองทันทีทำไมคนซื่อๆบื้อๆแบบไอ้ปองต้องได้เมียสวยขนาดนี้ด้วยวะนี่คอยดูเถอะกูจะแย่งเอามาเป็นเมียกูให้ได้หมายเริ่มเดินเกมทำลายความรักของเพื่อนอย่างเลือดเย็นเขารู้ดีว่าปองต้องเข้าเมืองไปส่งของและช่วยงานไล่ทีละหลายๆวันทุกครั้งที่ปองไม่อยู่หมายจะแอบไปหาฤทัยที่บ้านพร้อมกับของฝากและใบหน้าที่ตีเนียนเป็นคนดีคอยช่วยเหลือเขาเริ่มโปรยยาพิษลงในใจของหญิงสาวทีละน้อยน้องฤทัยพี่น่ะอึดอัดใจจริงๆไม่รู้ว่าจะคุยระบายให้น้องฟังได้หรือเปล่านะคุยได้สิจ้าพี่ก็พี่เป็นเพื่อนสนิทของพี่ปองนี่มีอะไรก็บอกกันได้จ้ะน้องยินดีรับฟังเอางั้นก็ได้คือพี่เห็นไอ้ปองมันแอบเอาเงินที่บอกว่าจะไปส่งของในเมืองแวะไปเปย์ให้กับแม่ไม้ท้ายหมู่บ้านนู่นแถมในวงเล่ามันยังเอาเรื่องน้องฤทัยไปพูดอย่างสนุกปากเลยว่าจู้จี้น่ารำคาญพี่ละสงสารน้องจริงๆที่ต้องมาเจอคนหลอกลวงแบบมันในตอนแรกฤทัยก็ไม่เชื่อเพราะปองแสนดีกับเธอมาตลอดแต่หมายไม่ลดละความพยายามโบราณว่าไว้ว่าน้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อนแล้วจะไปนับภาษาอะไรกับหัวใจอ่อนๆของผู้หญิงคนหนึ่งหมายคอยสร้างสถานการณ์กุเรื่องสารพัดสลับกับการเข้ามาทำตัวเป็นที่พึ่งคอยปลอบใจทุกครั้งในยามที่ฤทัยไม่สบายใจจนกระทั่งวันหนึ่งความระแวงก็ชนะจริงๆฤทัยหลงเชื่อคำลวงของหมายอย่างสนิทใจเธอทะเลาะกับปองอย่างรุนแรงและประกาศเลิกลาโดยไม่ฟังคำอธิบายใดๆปองได้แต่นั่งคุกเข่าร้องไห้เสียใจจนแทบเป็นบ้าโดยไม่รู้เลยว่าหงส์ที่เขาฟูมฟักมานั้นกำลังจะตกไปอยู่ในมือของสุนัขจิ้งจอกในคราบของเพื่อนรักหลังจากฤทัยเลิกกับปองหมายกับสวมรอยเข้ามาเป็นคนดูแลหัวใจทันทีเขาแย่งฤทัยมาครอบครองได้สำเร็จแต่ชัยชนะที่ได้มาด้วยความชั่วช้าทำให้หมายอยู่อย่างหวาดระแวงเขากลัวว่าฤทัยจะรู้ความจริงหรือวันหนึ่งปองจะมาคาดคั้นจนความแตกหมายจึงตัดสินใจตัดไฟเสียแต่ต้นลมแล้วหมายก็เดินไปบ้านของปองเพื่อทำตามแผนชั่วไอ้ปองไอ้เรื่องฤทัยน่ะกูขอโทษว่ะแต่ตอนนี้ฤทัยมันสำนึกผิดแล้วมันอยากจะคุยกับมึงเป็นการส่วนตัวเพื่อขอขมาแต่มันอายคนเลยนัดมึงไปเจอที่ป่าละเมาะท้ายหมู่บ้านตอนเวลาทุ่มตรงมึงรีบไปนะเว้ยปองผู้ซื่อสัตย์และยังคงรักฤทัยสุดหัวใจเฝ้ารอเวลายามค่ำคืนมาเยือนด้วยความใจจดใจจ่อและเมื่อใกล้ถึงเวลานัดหมายปองก็รีบเดินไปยังจุดนัดพบในป่าละเมาะที่มืดมิดและเปลี่ยวร้างแต่ทันทีที่เขาเดินเข้ามาถึงจุดอับและพยายามใช้สายตามองหาหญิงคนรักในจังหวะนั้นเองก็มีเสียงแหวกอากาศของไม้หน้าสามขนาดใหญ่ดังเข้ามาไม้หน้าสามหวดเข้าที่ท้ายทอยของปองอย่างรุนแรงร่างของปองสุดวบลงกับพื้นเลือดสีแดงฉานไหลทะลักนองเต็มใบหน้าปองพยายามเบิกตาที่พร่าเลือนมองคนที่ยืนถือไม้หน้าสามอยู่เหนือร่างของเขาซึ่งก็คือหมายเพื่อนใจหมาของตนนั่นเองมึงไอ้หมายทำไม
ก็เพราะความจริงมันใกล้จะเปิดเผยแล้วไงหากฤทัยรู้ว่ากูหลอกเขาก็จะเลิกกับกูกลับไปหามึงซึ่งกูยอมให้เป็นแบบนั้นไม่ได้ขอโทษว่าเพื่อนแต่มึงคงต้องจากโลกนี้ไปแล้วล่ะ พูดจบหมายก็กระหน่ำตีเข้าซ้ำที่หัวของปองอีกหลายครั้งจนร่างนั้นแน่นิ่งไปตาของปองยังคงเบิกโพลงค้างด้วยความแค้นและอนาจใจหมายรีบขุดหลุมตื้นๆขึ้นแล้วก็นำร่างของเพื่อนรักฝังไว้ในผืนดินในป่าละเมาะแห่งนั้น เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันต้องกลับไปอ้อนให้ฤทัยนวดให้ซะหน่อยแล้วหมายคิดว่าเขากำจัดก้างชิ้นใหญ่ได้สำเร็จแล้วต่อไปก็จะไม่มีก้างขวางคอความรักระหว่างตนและฤทัยอีกหลังจากกำจัดปองได้ไม่กี่เดือนกฎแห่งกรรมก็เริ่มทำหน้าที่ของมันอย่างซื่อสัตย์สันดานดิบของหมายที่เคยซ่อนไว้ก็พลังพลูออกมาจนหมดสิ้นเมื่อได้ฤทัยมาครอบครองสมใจเขาก็เริ่มเบื่อหน่ายหมายกลับไปแทงพนันติดเหล้าเมายาและใช้ชีวิตเสเพหนักกว่าเก่าจากที่เคยแสนดีเขากลับกลายเป็นคนฉุนเฉียวดุดาและทุบตีฤทัยสารพัดจนกระทั่งคืนหนึ่งหมายเมาเหล้าขาวจนตาแดงกล่ำเขาจิกหัวฤทัยแล้วกระชากออกมาที่ลานหน้าบ้านอย่างบ้าคลั่งอีโง่มึงคิดว่ามึงวิเศษมาจากไหนฮะที่กูต้องลงแรงแต่งเรื่องโกหกหลอกว่าไอ้ปองมันมีชู้ก็เพราะกูอยากได้ตัวมึงมาขี่เล่นยังไงล่ะไอ้ปองน่ะมันดีจะตายมันรักมึงจะตายแต่อีโง่หูเบาแบบมึงก็ดันมาเชื่อกูเอง ฤทัยเบิกตากว้างน้ำตาไหลพรากด้วยความเจ็บปวดลึกถึงขั้วหัวใจความจริงอันโหดร้ายกระแทกเข้าที่ใจของเธอได้ทำลายชีวิตของผู้ชายแสนดีที่เธอรักที่สุดเพื่อมาอยู่กับสัตว์นรกในคราบมนุษย์อย่างไอ้หมายฤทัยร้องไห้โฮด้วยความสำนึกผิดเธออาศัยจังหวะที่หมายกำลังหัวเราะสะใจวิ่งหนีสมสารกลับบ้านไปหาพ่อที่ชายป่าทันทีหลังจากฤทัยหนีไปหมายก็เริ่มจมดิ่งกับกองเหล้าแต่นั่นก็คือจุดเริ่มต้นของความร้อนที่แท้จริงช่วงหลังมานี้หมายเริ่มอยู่อย่างไม่เป็นสุขทุกครั้งที่เขาเดินผ่านกระจกในบ้านไม้หลังเก่าเขาจะต้องสะดุ้งสุดตัวเพราะเห็นเงาลางๆของเพื่อนปองยืนซ้อนอยู่ข้างหลังในสภาพที่หัวแบะเลือดอาบแต่พอหันไปดูกลับมีเพียงความว่างเปล่าเท่านั้นและในบางครั้งในยามค่ำคืนที่ลมพัดบีดวิวโชยมาหมายก็จะได้กลิ่นเหม็นเน่าของดินโคลนและคาวเลือดตามมาด้วยเสียงกระซิบอันแผ่วเบามึงฆ่ากูทำไมไอ้หมายกูเป็นเพื่อนมึงนะจากที่เคยเสเพธรรมดานานวันเข้าความกลัวเริ่มสะสมจนทำให้สภาพของเขาไม่ต่างจากคนบ้าหมายกลายเป็นไอ้ขี้เหล้าเมายาเต็มขั้นเสื้อผ้าเปื้อนส่งกลิ่นเหม็นสาบเพราะไม่ยอมอาบน้ำอาบท่าเขาต้องอัดเหล้าขาวเข้าปากตั้งแต่ลืมตาตื่นจนกระทั่งก่อนนอนเพื่อกล่อมประสาทของตัวเองจะได้หนีจากความกลัวในใจให้พ้นแต่ทว่ามันก็ไม่เคยหนีได้เลยสักครั้งจนกระทั่งมาถึงคืนเกิดเหตุหมายดื่มเหล้าขาวกอดขวดโซซัสโซเซเดินกลับบ้านในยามดึกสงัดส่วนทางที่เขาเดินนั้นก็คือเส้นทางเปลี่ยวข้างป่าละเมาะจุดเดิมที่เขาเคยลงมือฆ่าปองและเมื่อถึงตรงที่เกิดเหตุก็มีลมหนาวพัดจะเยือกบรรยากาศเงียบสงัดลงมีเพียงสายหมอกจางๆและเลี่ยกับพื้นและนั่นคือตอนที่เงาดำร่างหนึ่งก้าวออกมาจากพุ่มไม้ในมือของเงาดำนั้นถือปืนลูกซองยาวประจันหน้าสายตาที่ผ้าเลือนบวกกับความจิตตกและกรรมชั่วที่ตามหลอนทำให้ภาพตรงหน้าของหมายเห็นเป็นใบหน้าของไอ้ปองที่เนื้อตัวชุ่มไปด้วยเลือดและดินโคลนกำลังเดินมาทวงชีวิตเสียงปืนนัดแรกสับไกหมายร้องลั่นจนคอหอยแทบแตกคลานสี่ขาหนีตายอย่างหมดลูกพลางยกมืออันสั่นเทาขึ้นไหว้ปลกน้ำตาและน้ำลายไหลเปรอะเปื้อนเต็มใบหน้าเสียงกรีดร้องขอชีวิตของเขาราวกับคนสติหลุดพ
เพราะในสายตาของเขาตอนนี้ชายที่ยืนอยู่ตรงหน้านั้นคือเพื่อนรักที่เขาหักหลังอย่างสารเลวที่สุดไอ้ปองกูขอโทษอย่าทำกูเลยกระสุนปืนลูกซองนัดที่2สาดพุ่งเจาะเข้ากลางหลังของหมายอย่างแม่นยำร่างของหมายกระตุกเอือกในตาเบิกโพลงนอนจมกองเลือดสิ้นใจตายคาป่าละเมาะข้างทางอย่างอนาถควันปืนสีขาวค่อยๆล่องลอยในความมืดร่างที่ถือปืนค่อยๆก้าวเข้ามาดูศพด้วยสายตาเรียบนิ่งแสงจันทร์สาดส่องให้เห็นใบหน้าอันดุดันของชายผู้นั้นแท้ที่จริงแล้วเขาไม่ใช่ผีปองหรือใครที่ไหนแต่คือพ่อของฤทัยอดีตทหารพลานเก่าที่ทนไม่ได้เมื่อเห็นลูกสาวสมสารกลับบ้านพร้อมกับรอยเขียวช้ำเต็มตัวและเล่าความจริงทั้งหมดเรื่องที่โดนไอ้ไม้หลอกให้กับพ่อฟังสมน้ำหน้ากล้าทำลูกสาวกูมึงก็ต้องเจอแบบนี้ทุยพ่อฤทัยถุยน้ำลายใส่ร่างของไอ้ไม้อย่างเหยียดหยามแล้วก็ยืนมองศพของไอ้ไม้ที่นอนตายตาไม่หลับแต่ก็ต้องใส่หัวอย่างงุนงงก่อนจะพึมพำกับตัวเองในความมืดไอ้นี่มันถ้าจะเมาจนเพี้ยนหรือไม่ก็ไกลบ้าไปแล้วเห็นอยู่ชัดๆว่ากูเป็นใครแต่ก็เอาแต่จ้องหน้ากูแล้วก็ร้องเรียกชื่อไอ้ปองจนเยี่ยวลาดก่อนตายแต่ก็ช่างเถอะเศษเดนอย่างมึงอยู่ไปกับโลกแผ่นดินพ่อของฤทัยหันหลังเดินจากไปทิ้งศพไว้ในความมืดมิดโดยที่เขาไม่มีวันรู้เลยว่าสิ่งที่ทำให้ไอ้หมายกลัวจนสติหลุดก่อนตายนั้นไม่ใช่ลูกตะกัวในปืนของเขาหรอกแต่เป็นกรรมชั่วที่สลักลึกในจิตใจของมันเองต่างหากที่เนรมิตภาพหลอนของเพื่อนรักผู้ล่วงลับขึ้นมาชำระแค้นและส่งไอ้เพื่อนทรยศลงสู่นรกภูมิชั่วนิรันดร์โอ้ยทรมานเหลือเกินช่วยข้าด้วยข้าอยากตาย จากนั้นก็มีเสียงของพระธุดงค์ดังขึ้นมาในมโนจิตของผีเปรตปาณีว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่อาตมาเคยเตือนสีกาเอาไว้แล้วแต่สีกาก็เลือกที่จะเมินเฉยแม้บุญที่สีกาแม่ถนอมทำให้จะมากมายแต่สีกาก็ไม่สามารถที่จะรับได้หากยังใช้กรรมที่ทำกับสามีไม่หมดสิ้นสายลมร้อนเผาพัดเอื่อยเฉยพาวกลิ่นของดินและความแห้งแล้งโชยมาทักทายหมู่บ้านดอนโพชนบทห่างไกลที่เวลาคล้ายจะหมุนช้ากว่าโลกภายนอกบ้านเรือนส่วนใหญ่ยังคงเป็นบ้านไม้ใต้ถุนสูงมุงด้วยสังกะสีเก่าคล่ำคล้าขึ้นสนิมบรรยากาศโดยรอบเงียบเชียบมีเพียงเสียงไก่ขันแว่วมาเป็นระยะในยามสายของวันนี้เป็นวันพระที่ชาวบ้านต่างรวมตัวกันมาทำบุญที่วัดประจำหมู่บ้านพุทธชายหนุ่มวัย30 เศษรูปร่างกำยำล่ำสันจากการทำงานหนักแต่ทว่าดวงตากับใสซื่อบริสุทธิ์กำลังประคองแม่ถนอมหญิงชราวัย70 ปีที่เดินเหินไม่ค่อยจะสะดวกนักขึ้นบันไดศาลาการประเรียนอย่างทนุถนอมพุทธเป็นคนขยันขันแข็งทำให้เขาเป็นคนมีฐานะมั่งคั่งที่สุดในหมู่บ้านแต่เขากลับครองตัวเป็นโสดมีเพียงแม่ชราคนเดียวที่เป็นที่พึ่งทางใจขณะที่พุทธกำลังรอถวายสังฆทานอยู่นั้นสายตาของเขาก็เหลือไปเห็นหญิงสาวคนหนึ่งที่นั่งอยู่แถวถัดไปนั่นก็คือปลาณีหญิงสาวหน้าตาสะสวยผิวพรรณหมดจดผิดกับสาวชาวไร่ชาวนาทั่วไปเธอกำลังนั่งพับเพียบเรียบร้อยประนมมือไหว้พระด้วยท่าทางอ่อนหวานราวกับเป็นนางฟ้ามาโปรดวินาทีนั้นเหมือนกับโลกทั้งโลกหยุดหมุนพุทธตกหลุมรักปลาณีตั้งแต่แรกเห็นทำให้หัวใจของชายหนุ่มนั้นเต้นรัวอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนแต่ในความเป็นจริงแล้วปลาณีไม่ได้ใสซื่อเหมือนภาพที่เห็นเธอรู้จักพุทธอยู่ก่อนแล้วและรู้อยู่เต็มอกว่าชายคนนี้คือเศรษฐีภูธร
ที่มีทรัพย์สมบัติมหาศาลและที่สำคัญยังเป็นหนุ่มโสดและอาศัยอยู่กับแม่แก่ๆเป็นไม้ใกล้ฝั่งแค่คนเดียวเมื่อเธอเห็นพุทธมองมาด้วยสายตากลุ่มกลิมปราณีจึงแกล้งส่งยิ้มหวานหยดย้อยกลับไป ตกถังข้าวสารถังใหญ่แล้วสิเรา ปราณีคิดในใจพลางรอบยิ้มด้วยความกระยิมใจแผนการยกระดับชีวิตของตัวเองได้ผุดขึ้นมาในหัวทันทีหลังจากวันนั้นพุทธก็เดินหน้าจีบปราณีอย่างจริงจังไม่นานนักทั้งสองก็แต่งงานและย้ายเข้ามาอยู่ร่วมเรือนเดียวกันทว่าหน้ากากนางฟ้าของปราณีก็เริ่มลอกออกทีละน้อยเมื่อได้ครอบครองตำแหน่งเมียเศรษฐีปราณีไม่ได้มีความรักให้กับพุทธเลยแม้แต่น้อยสิ่งเดียวที่เธอรักคือเงินและสมบัติของเขาและสิ่งที่เธอเกลียดเข้าไส้ก็คือแม่ถนอมแม่ผัวที่เป็นเสี้ยนหนามในสายตาของเธอต่อหน้าพุทธปราณีคือเมียแสนดีและลูกสะใภ้ยอดกตัญญูเธอจะคอยป้อนข้าวป้อนน้ำพูดจาค้าขาครบรสจนพุทธตายใจคิดว่าตนเองเป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุดในโลกแต่รับหลังพุทธนรกบนดินก็ตกเป็นของแม่ถนอมทันทีเมื่อพุทธออกไปทำงานในไร่หรือไปธุระข้างนอกปราณีจะเปลี่ยนนิสัยจากหน้ามือเป็นหลังมือจิกตาซ้ายขวาฉายแววรังเกียจหญิงชราอย่างเปิดเผยแม่ไปล้างจานในครัวให้หมดเลยนะแล้วก็ซักผ้าผืนหนาๆนั่นด้วยปราณีตวาดใส่แม่ถนอมด้วยเสียงกระโชกโฮกฮากและเมื่อแม่ถนอมทำท่าจะปฏิเสธเพราะสังขารไม่เอื้ออำนวยปราณีก็จะขู่ทันทีถ้าแม่ไม่ทำฉันจะฟ้องพี่พุทธว่าแม่แกล้งป่วยแกล้งรังแกฉันอยากให้ผัวเมียเขาแตกแยกกันก็ตามใจแม่ถนอมได้แต่สะอื้นให้เงียบๆหญิงชรากลัวเหลือเกินกลัวว่าถ้าบอกความจริงลูกชายไปลูกชายจะหาว่าตนนั้นอิจฉาลูกสะใภ้จึงยอมก้มหน้าทำงานหนักและเงียบปากมาโดยตลอดความสุขในเรือนหอหลังใหญ่สลายตัวลงอย่างรวดเร็วปราณีไม่ยอมรอนานให้เสียเวลาแล้วแผนการฮุบสมบัติทางลัดก็เริ่มขึ้นที่ครัวหลังบ้านทุกๆวันปราณีจะอาสาทำแกงและต้มน้ำสมุนไพรมาให้พุทธดื่มทว่าลึกลงไปในหม้อต้มนั้นเธอแอบผสมยาซังที่ได้มาจากหมอผีต่างถิ่นลงไปทีละน้อยทำให้พิษร้ายค่อยๆซึมเข้าสู่กระแสเลือดโดยที่ไม่มีใครจับได้ในบ่ายวันหนึ่งปราณีแต่งตัวสะสวยเตรียมจะก้าวเท้าออกจากบ้านเพื่อไปเที่ยวทะเลในเมืองแต่ว่าเมื่อเดินผ่านป่าละเมาะท้ายหมู่บ้านเธอก็ได้พบกับพระธุดงค์รูปหนึ่งที่มาปรากฏอยู่ใต้ต้นโพใหญ่พระธุดงค์ผู้มีกระแสจิตแกร่งกล้าลืมตาขึ้นมองปราณีด้วยแววตาแห่งความเมตตาแต่ทว่าตาในของท่านนั้นกลับเห็นว่าร่างของหญิงสาวตรงหน้าเป็นร่างกายที่ไร้เงาหัวพระธุดงค์ท่านจึงเอ่ยทักเรียบๆด้วยน้ำเสียงสงบนิ่งสีกาสิ่งที่สีกากำลังทำนั้นมันบาปนักผลของการกระทำนี้มันจะย้อนเข้าตัวสีกาเอาของที่ไม่ใช่ของเราต่อให้ใช้เล่ห์เหลี่ยมแย่งชิงมาได้สุดท้ายก็ต้องคืนไปแถมต้องคืนด้วยชีวิตยิ่งทำร้ายบุพการีของผู้มีพระคุณบาปมันหนาจนแผ่นดินจะไม่รองรับหันหลังกลับตอนนี้ก็ยังทันนะสีกาปราณีได้ยินก็หน้าเปลี่ยนสีด้วยความโกรธแววตาดุดันหงุดหงิดตามนิสัยคนละโมบที่ไม่เชื่อในเรื่องบุญบาปเธอเบ้ปากสะบัดหน้าใส่พระธุดงค์อย่างไร้ความเคารพไอ้พระบ้าจู่ๆก็มาพูดจาแช่งคนอื่นชิทำเป็นสู่รุ้งไม่เข้าเรื่องปราณีสะทบพึมพำพางคิดต่อในใจว่าทำไมพระองค์นั้นถึงได้รู้การกระทำของเธอได้แต่ก็คิดสรุปเอาเองว่าคงจะทักถูกโดยบังเอิญทำเหมือนกับว่าตนเป็นผู้วิเศษเพื่อที่จะหวังลาภสักการะแน่ๆโดยหารู้ไม่ว่ากติกาของกรรมได้เริ่มนับถอยหลังลงแล้วเวลาผ่านไปเพียงไม่กี่สัปดาห์หลังจากนั้นยาสั่งก็ออกฤทธิ์เต็มที่
พุทธชายหนุ่มผู้ที่ร่างกายกำยำล่ำสันล้าวกับกำแพงหินก็สุดหวบลงอย่างน่าใจหายร่างกายสูบเสียวดวงตาตอบลึกผิวพรรณซีดเผือกไร้สีเลือดแข้งขาอ่อนแรงจนแม้แต่จะประคองตัวขึ้นนั่งก็ยังทำไม่ได้ เสียงไอแห้งกลังบีบคั้นหัวใจดังก้องจากแคร่ใต้ถุนบ้านมีเพียงแม่ถนอมที่คอยตื่นมากลางดึกมาป้อนข้าวป้อนน้ำเช็ดอุจจาระปัสสาวะให้กับลูกด้วยน้ำตาส่วนปราณีดีแต่แต่งตัวสวยๆออกไปเที่ยวทะเลนอกบ้านแล้วในที่สุดพิษร้ายก็คลืบคลานเข้าสู่หัวใจพุทธรู้ตัวดีว่าวาระสุดท้ายของเขามาถึงแล้วเขาลืมตาเหนื่อยล้าขึ้นมองมารดาบังเกิดเกล้าแม่ฉันไม่ไหวแล้วช่วยไปเรียกปราณีมาทีฉันอยากคุยกับเมียแม่ถนอมตะเกียกตะกายลุกขึ้นเดินออกไปตามสะใภ้ที่หัวบันไดบ้านด้วยน้ำตานองหน้าปราณีเอ้ยเจ้าพุทธมันเจ็บหนักเจียนจะขาดใจแล้วลูกเข้าไปดูใจมันหน่อยเถอะลูกปราณีแสดงใบหน้าอย่างหงุดหงิดทว่าเมื่อนึกถึงเรื่องของสมบัติเธอจึงยอมเดินกระทืบเท้าปังๆเข้าไปยืนอยู่ข้างๆแคร่สายตาจับจ้องเขม็งไปที่พุทธซึ่งนอนหายใจรัวรินอยู่จึงมั่นใจว่านี่คือวาระสุดท้ายแน่นอนแล้วเธอก็รีบแสดงละครฉากสุดท้ายให้พุทธดูพี่พุทธอยากได้อะไรหรือเปล่าคะน้องจะหามาให้พี่ขออย่างเดียวพี่อย่าเป็นอะไรไปน้องทนอยู่คนเดียวไม่ได้พุทธพยายามเค้นเลี้ยวแรงสุดท้ายเอื้อมมือที่สั่นเทาหวังจะไขว่คว้ามือของภรรยาผู้เป็นที่รักเอาไว้ปราณีพี่ไม่ต้องการอะไรแล้วแค่อยากจะฝากแม่ไว้กลับปาณีนะจ๊ะส่วนทรัพย์สินเงินทองทั้งหมดที่มีพี่ขอแบ่งให้ปราณีครึ่งหนึ่งแล้วอีกครึ่งหนึ่งก็ยกให้กับแม่พี่ปราณีรับปากพี่ได้ไหมว่าจะดูแลแม่แทนพี่ได้จ้ะพี่พุทธพี่ไม่ต้องห่วงนะหนูรับปากว่าจะดูแลแม่ของพี่เป็นอย่างดีที่สุดพี่หลับให้สบายเถอะนะจ๊ะเมื่อได้ยินคำมั่นสัญญาพุทธก็เผยรอยยิ้มจางๆบนใบหน้าอันซีดเซียวแววตาอันกังวลสลายไปสิ้นเขารู้สึกเบากายคล้ายกับหมดห่วงและในวินาทีนั้นเองลมหายใจสุดท้ายของชายหนุ่มก็หลุดลอยออกไปร่างกายของเขาแน่นิ่งสงบลงทันตาทันทีที่เห็นร่างของพุทธสิ้นลมปราณีก็แผ่เสียงร้องไห้โฮออกมาดังๆแต่ทว่าดวงตากลับแห้งผากไหลลอยของหยดน้ำตาแล้วเธอก็หันกลับไปมองที่แม่ผัวที่นั่งรออยู่ไม่ไกลนักฟังให้ดีนะแม่เมื่อกี้พี่พุทธสั่งเสียไว้ก่อนสิ้นใจว่าสมบัติทั้งหมดเงินทองและที่ดินผืนนี้พี่พุทธยกให้ฉันเป็นคนดูแลแต่เพียงผู้เดียวแม่ถนอมได้แต่ก้มหน้าร้องไห้สะอึกสะอื้นปล่อยให้ความเจ็บปวดแล่นลิ้วเข้าสู่ขั้วหัวใจคิดปลอบใจตนเองด้วยความทุกข์ระทมอย่างยอมจำนนต่อโชคชะตาอะไรจะเกิดก็คงต้องปล่อยให้มันเกิดหลังจากพุทธสิ้นลมได้ไม่ถึงเดือนเรือนหอหลังใหญ่ก็แปลเปลี่ยนเป็นสภาพขุมนรกบนดินปราณีสวยสุขบนกองสมบัติที่ได้มาจากการฆาตกรรมอย่างสำราญใจเธอใช้เงินทองไปกับการซื้อเสื้อผ้าเครื่องประดับหรูหราและออกไปเที่ยวทะเลเมาไม้ในเมืองแทบทุกวันตรงกันข้ามกับแม่ถนอมที่ถูกในประเทศให้ลงไปนอนอยู่ห้องแคบๆใต้ถุนเรือนถูกสะใภ้ใจยักษ์โขกสับใช้งานหนักข้าวปลาอาหารที่ได้กินก็มีเพียงเศษกับข้าวที่ปราณีโยนทิ้งไว้ในจานแค่นั้นแล้วในค่ำคืนหนึ่งพายุฝนฟ้าคะนองก็พัดกระหน่ำอย่างบ้าคลั่งเสียงฟ้าร้องคลื่นคลั่นแล้วกับแผ่นดินจะถล่มทลายจนทำให้ปราณีรู้สึกตัวตื่นขึ้นมากลางดึกพร้อมกับได้กลิ่นเหม็นสาบสางที่คล้ายซากศพเน่าเปื่อยโชยมาแต่จมูกอย่างรุนแรงกลิ่นอะไรวะเหม็นเน่าเหมือนมีหมาตายอยู่ใต้เตียงปราณีสะทบพึมพำพลางพยุงตัวลุกขึ้นนั่งและในวินาทีนั้นเอง
ท่ามกลางเสียงสายฝนที่ตกกระทบหลังคาเสียงหนึ่งที่คุ้นเคยก็ดังก้องสะท้อนแว่วขึ้นมาจากใต้ถุนเรือน ปลาณีสะดุ้งสุดตัวดวงตาเบิกกว้างหัวใจเต้นระรัวด้วยความหวาดกลัวเสียงไอนั้นแหบแห้งบีบคั้นอารมณ์และเหมือนกับเสียงไอของพุทธยามป่วยหนักไม่มีผิดเพี้ยนทว่าเสียงไอนั้นกลับดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆมันไม่ได้มาจากใต้ถุนบ้านอีกต่อไปแต่มันกำลังดังอยู่ตรงหน้าประตูห้องนอนของเธอปลาณีเปิดประตูให้พี่หน่อยน้ำเสียงเย็นเยียบแหบพล่าและโหยหาดังทะลุผ่านแผ่นไม้ประตูเข้ามาปลาณีหน้าซีดเผือกไร้สีเลือดร่างกายสั่นเทาจนไม่สามารถขยับเขยื้อนได้ทันใดนั้นบานประตูห้องที่ลงกรไว้อย่างแน่นหนากลับถูกแรงลมมหาศาลผลักเปิดออกดังปั้งสายฟ้าแลบสว่างวาบขึ้นมาในวินาทีนั้นเผยให้เห็นร่างที่ยืนตะละงานอยู่ตรงกรประตูซึ่งมันก็คือร่างของพุทธทว่าไม่ใช่พุทธคนเดิมที่เธอรู้จักร่างนั้นสูบซีดจนเห็นโครงกระดูกผิวหนังเน่าเปื่อยหลุดลุ่ยเป็นชิ้นๆซึ่งเป็นผลจากพิษยาสังที่เธอเคยป้อนให้เขาดวงตาทั้งสองข้างกลวงโบมีน้ำหนองและน้ำเลือดไหลซึมออกมาไม่ขาดสายกลิ่นสาบศพคลาคลุ้งอบอวนไปทั่วห้องจนเธอแทบจะอาเจียนออกมาช่วยด้วย ปลาณีแผดเสียงร้องลั่นบ้านด้วยความขวัญเสียพยายามตะเกียกตะกายหนีไปที่มุมห้องร่างของพุทธค่อยๆคลืบคลานเข้ามาหาเธออย่างช้าๆดวงตากลวงโบของดวงวิญญาณจ้องเขม็งมาที่เธอด้วยความโกรธแค้นแสนสาหัสมึงสัญญากับกูอย่างไรอีปลาณีเสียงของพุทธดังก้องกังวานในหัวของปลาณีจนหัวสมองของเธอแทบระเบิดออกมามึงบอกว่าจะดูแลแม่กูให้ดีที่สุดแต่มึงกลับหักหลังกูมึงทำลายแม่กูแย่งชิงสมบัติของพวกกูไปพี่พุธหนูขอโทษหนูผิดไปแล้วอย่าทำอะไรหนูเลยปลาณีคุกเข่ายกมือไหว้ร่างกายสารลิกเยี่ยงลูกนกตกน้ำคนหน้าไหว้หลังหลอกอย่างมึงสมบัติของกูมึงก็ไม่มีสิทธิ์ได้ใช้และชีวิตของมึงก็ต้องไปอยู่ในนรกกับกูวิญญาณพุทธแผดเสียงร้องโหยหวนพร้อมกับเอื้อมมือเน่าเปื่อยอันสันเทาเข้ามากระชากข้อเท้าของปลาณีอย่างแรงดึงมหาศาลทำให้ร่างของปลาณีถลายไปกับพื้นไม้ส่วนปลาณีก็ตกใจรีบสะบัดข้อเท้าจนหลุดจากการเกาะกุมของพุทธและด้วยความรักตัวกลัวตายเธอจึงรีบวิ่งเตลิดเปิดเปิงออกไปทางหน้าประตูบ้านทันทีปลาณีวิ่งหนีหัวซุกหัวซุนออกมาจากชานเรือนบ้านท่ามกลางความมืดมิดโดยยังมีร่างเน่าเปื่อยของพุทธลอยตามหลังมาติดๆแล้วก็มีแสงสีแดงจากความพยาบาทในดวงตาของพุทธต้องประกายอยู่ในความมืดอย่าตามมาเอาเงินคืนไปให้หมดเลยก็ได้ปล่อยฉันไปปลาณีตะโกนลั่นด้วยความกลัวสุดขีดพลางวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิตแต่ทันใดนั้นก็ปรากฏพระธุดงค์รูปนั้นยืนสงบนิ่งอยู่และที่ข้างกายของท่านก็มีหญิงชราแม่ของพุทธนั่งคุกเข่าน้ำตานองหน้ามองดูลูกชายด้วยความอาลัยสงสารหยุดเถิดพุทธลูกแม่อโหสิกรรมให้กับปราณีเถอะวิญญาณของลูกจะได้ไปสู่สุคติแต่มันรังแกแม่สารพัดแม่จะปล่อยมันไปง่ายๆแบบนี้นะหรือ แม่ยอมจ้ะแม่อโหสิกรรมให้นางลูกก็เชื่อแม่เถอะนะแม่ขอร้องโยมเชื่อมารดาของโยมเถอะนะอาตมารับรองว่าหากปล่อยวางความแค้นในใจลงได้บุญที่โยมกตัญญูและเป็นคนอยู่ในศีลในธรรมจะเปลี่ยนให้โยมไปสู่ภพภูมิที่ดีผีไอ้พุทธมองดูแม่ที่มันรักสุดหัวใจนั่งคุกเข่าอ้อนวอนประกอบกับได้กระแสแห่งความเมตตาจากพระธุดงค์ทำให้หัวใจที่เต็มไปด้วยความอาฆาตแค้นค่อยๆคลายลง
ในตอนนี้ร่างของพุทธจู่ๆก็กลับกลายมาเป็นร่างเดิม แล้วพุทธก็หันไปยิ้มกับมารดาก่อนที่ร่างนั้นจะเริ่มสลายไปในอากาศลอยไปยังสวงสวรรค์ในตอนนี้ปลาณีสติหลุดไปแล้วเธอยังคงวิ่งหนีไม่หยุดเธอรู้สึกตลอดเวลาว่าผีไอ้พุทธนั้นตามเธอมาติดๆจนกระทั่งมาสะดุดกับตอไม้เข้าทำให้หัวของเธอกระแทกกับพื้นอย่างรุนแรงคอของปลาณีหักพับไปข้างหนึ่งดวงตาเบิกโพลงด้วยความหวาดกลัวสุดขีดและสิ้นใจตายในทันทีซึ่งเป็นภาพที่น่าสมเพชและสยดสยองยิ่งนักเช้าวันรุ่งขึ้นพายุฝนได้สงบลงแล้วท้องฟ้ากลับมาสดใสเหมือนเดิมชาวบ้านดอนโพต่างพากันมามุงดูศพของปลาณีที่นอนตายอย่างน่าอนาถไม่ไกลจากบ้านนักหน้าตาก็สะสวยอายุก็ยังน้อยทำไมถึงจากไปเร็วนักล่ะตาวิทย์เฮ้ยก็จะอะไรซะอีกล่ะวันนี้มันวันฟ้าเปิดดาวพฤหัสบดีท่านย้ายราศีพลิกผันดวงชะตาโลกพอดีโบราณว่าไว้ว่าดาวดวงนี้เป็นตาช่างแห่งคุณธรรมและความยุติธรรมใครที่ทำดีท่านก็อุ้มชูให้รุ่งเรืองส่วนใครที่ทำชั่วแผ่นดินย่อมไม่รองรับกรรมมันเลยตามสนองยังไงล่ะแม่ถนอมมองดูร่างและวิญญาณของลูกสะใภ้ด้วยแววตาที่สลดหดหู่หญิงชราไม่ได้รู้สึกสะใจหรือเครียดแค้นอีกต่อไปท้ายที่สุดสมบัติพัสถานที่ดินและเงินทองทั้งหมดของพุทธก็ถูกส่งกลับคืนมาอยู่ในความดูแลของแม่ถนอมตามสิทธิ์อันชอบธรรมแล้วหญิงชราก็ยังทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับปลาณีเรื่อยๆเพื่อให้ดวงวิญญาณได้ไปสู่สุคติแล้วคืนวันโกนก็มาเยือนพร้อมกับเสียงหมาหอนดังยาวกันเป็นทอดๆปลาณียืนสายไปมาด้วยความทุกข์ทรมานรอบๆกายของเธอเหมือนกับมีไฟลุกไหม้ตลอดเวลาโดยเฉพาะในลำคอนั้นร้อนเผาเหมือนกับมีลาวาเหลวไหลลงไปไม่หยุดรอบๆกายนั้นมีอาหารคาวหวานที่แม่ถนอมทำบุญให้แต่เปรตอย่างเธอก็ไม่สามารถที่จะรับได้โอ้ยทรมานเหลือเกินช่วยข้าด้วยข้าอยากตายจากนั้นก็มีเสียงของพระธุดงค์ดังขึ้นมาในมโนจิตของผีเปรตปาณีว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่อาตมาเคยเตือนสีกาเอาไว้แล้วแต่สีกาก็เลือกที่จะเมินเฉยแม้บุญที่สีกาแม่ถนอมทำให้จะมากมายแต่สีกาก็ไม่สามารถที่จะรับได้หากยังใช้กรรมที่ทำกับสามีไม่หมดสิ้นเปรตนางปลาณีได้ฟังก็ถึงกับเข่าสุดเพราะความทรมานที่ตนได้รับนั้นมันช่างแสนสาหัสนักนางนึกย้อนกลับไปว่าถ้าตอนนั้นเชื่อในคำเตือนของพระธุดงค์และเชื่อในกฎแห่งกรรมตนก็คงไม่ต้องมีสภาพเช่นนี้ภายในศาลาไม้เก่าท้ายวัดป่าสายปฏิบัติแสงเทียนสลัวระยิบระยับสะท้อนกับองค์พระประธานกลิ่นธูปและไอฝนจางๆโชยมาตามลมพัดแรงจากภายนอกพระน้อมในวัย30 พรรษาที่ใบหน้าอิ่มเอมเปลี่ยนไปด้วยความสงบเข่าทั้งสองสุดลงกราบราบกับพื้นไม้กระดานเบื้องหน้าของท่านคือหลวงปู่คำพระมหาเถระผู้มีดวงตาทะลุปุโปรงกราบลาหลวงปู่ครับกระผมตั้งจิตไว้ว่าจะข้ามโขงไปปักกรดธุดงค์แถวป่าลาวใต้เพื่อฝึกจิตในที่สัปปายะและวิเวกขอรับหลวงปู่คำลืมตาขึ้นช้าๆดวงตาคู่เดิมที่เคยเมตตาบัดนี้กลับฉายแววมนแสงลงอย่างน่าประหลาดท่านนิ่งเงียบไปนานก่อนที่จะเอ่ยออกมาเบาๆน้อมเอ้ยจิตของเจ้าน่ะแกร่งกล้าแต่วิบากกรรมข้างหน้าน่ะมันหนานักมันอาจจะทำให้เจ้าถึงกับต้องสละเพศบรรพชิตขาดจากผ้าเหลืองเลยทีเดียวคำเตือนนั้นเล่ากับสายฟ้าฟาดลงกลางศาลาสละเพศบรรพชิตไม่มีสิ่งใดจะร้ายแรงไปมากกว่าการถูกบังคับให้ศึกหรือว่าขาดจากความเป็นพระน้อมนิ่งไปชั่วครู่
จิตวูบไหวด้วยสัญชาตญาณแต่เพียงอึดใจเดียวท่านก็รวบรวมสติกำหนดลมหายใจเข้าออกจนจิตกลับมานิ่งดังแผ่นหินท่านก้มลงกราบอีกครั้งอย่างหนักแน่นหากเป็นวิบากกรรมเก่าที่กระผมต้องชดใช้กระผมก็ยินดีรับมันด้วยความสงบครับหลวงปู่คำมองพระลูกศิษย์ด้วยสายตาที่ผสมปนเประหว่างความห่วงใยและความเลื่อมใสในหัวใจอันเด็ดเดียวในเมื่อจิตของเจ้าเลือกแล้วก็จงไปตามนั้นเถิดพระน้อมก้าวลงจากศาลาไม้เพื่อมุ่งหน้าสู่ป่าลาวใต้ดินแดนที่ท่านยังไม่รู้เลยว่ากฎแห่งกรรมนั้นกำลังรอทดสอบขันติบารมีของท่านอยู่ทางเดินดินลูกรังแดงฉานกลายเป็นดินโคลนเหนียวหนืดจากฤทธิ์พายุฝนรอยเท้าเปลือยเปล่าของพระน้อมย่ำลงบนความเย็นเยียบของกรวดหินอย่างมั่นคงแต่ใบหน้าของท่านยังคงนิ่งสงบไม่แสดงความทุกข์ร้อนต่อความลำบากตรงหน้าเบื้องหน้าของท่านคือหมู่บ้านดงเสือหมอบชายป่าลึกในเขตลาวใต้หมู่บ้านขนาดกลางที่ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวบรรยากาศในหมู่บ้านเงียบเชียบผิดปกติชาวบ้านไม่กี่คนที่เดินอยู่ตามชานเรือนเมื่อหันมาเห็นพระธุดงค์ต่างพากันหลบหน้าหลบตารีบเดินกลับเข้าบ้านและปิดประตูลงราวกับกำลังหวาดกลัวสิ่งอัปมงคลหยุดตรงนั้นแหละจะไปไหนเสียงตวาดกล้าวระเบิดขึ้นขัดความเงียบชายหนุ่มร่างกำยำในเสื้อหม้อห้อมเก่าๆเดินดุมๆเข้ามาขวางหน้าพระน้อมเอาไว้สายตาที่มองมาไม่มีความเคารพยำเกรงในผ้าเหลืองเลยแม้แต่น้อยชายคนนี้ก็คือบุญยังผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านแห่งนี้เจริญพรโยมอาตมาเดินทางมาจากฝั่งไทยตั้งใจจะมาขอปักกรดปฏิบัติธรรมในที่วิเวกนี้ปฏิบัติธรรมหรือวันนี้อะไรมาพระสมัยนี้เชื่อได้ที่ไหนวันๆไม่ทำมาหากินบวชเกาะชายผ้าเหลืองแบกบาตรเที่ยวขอข้าวชาวบ้านกินไปวันๆหมู่บ้านดงเสือหมอบของพวกกูไม่ต้อนรับพระแปลกหน้าหรอกโดยเฉพาะพระต่างบ้านต่างแดนแบบนี้ยิ่งไว้ใจไม่ได้คำพูดดูถูกเหยียดหยามรุนแรงดังไปทั่วบริเวณชาวบ้านบางส่วนเริ่มแง้มหน้าต่างออกมาดูแต่ก็ไม่มีใครกล้ามาห้ามปรามอาตมาไม่ได้มาเพื่อสร้างความเดือดร้อนหากโยมไม่สะดวกให้อาตมาบิณฑบาตในหมู่บ้านอาตมาก็ขอเพียงอาศัยป่าช้าท้ายหมู่บ้านเพื่อเป็นที่ปักกรดบำเพ็ญภาวนาสักระยะแล้วจะจาริกต่อไปอยากไปนอนกับคนตายนักก็เชิญแต่บอกไว้ก่อนนะกูจับได้เมื่อไรว่ามึงทำตัวเป็นมิจฉาชีพหลอกลวงชาวบ้านหรือมีพฤติกรรมไม่ชอบมาพากลกูจะเป็นคนจับมือศึกด้วยมือของกูเองบุญยังสะบัดหน้าเดินจากไปทิ้งท้ายไว้ด้วยสายตาอาฆาตส่วนพระน้อมท่านก็ไม่ได้หวั่นไหวต่อคำคูแต่ในจังหวะนั้นเองสายตาของท่านก็เหลือไปเห็นร่างของชายวัยกลางคนคนหนึ่งยืนนิ่งอยู่ใต้เงามืดคลึ้มห่างออกไปแม้จะอยู่ไกลแต่พระน้อมก็สัมผัสได้ถึงรังสีอำมหิตและกลิ่นอายคาวเลือดที่แผ่ออกมาจากร่างนั้นดวงตาของเขาที่จ้องมองมายังท่านแฝงไปด้วยความประสงค์ร้ายอย่างรุนแรงราวกับสัตว์ร้ายที่กำลังจ้องตะครุบเหยื่อหรือว่าชายคนนี้จะเป็นวิบากกรรมที่หลวงปู่คำเคยเตือนเอาไว้แสงเงินแสงทองจับขอบฟ้าผ่านสายหมอกหนาทึบในเช้าวันใหม่บรรยากาศรอบป่าช้าท้ายหมู่บ้านดงเสือหมอบยังคงเย็นเยือกเงียบสงัดพระน้อมขยับจีวรที่เริ่มแห้งมาดนั่งขัดสมาธินิ่งสงบอยู่ใต้กรดบริเวณโคนต้นลังใหญ่ท่านเลือกที่จะจำวัดและปฏิบัติธรรมอยู่หน้าที่แห่งนี้โดยไม่ได้ออกไปเดินบิณฑบาตในหมู่บ้านเนื่องจากผู้ใหญ่บ้านสั่งห้ามเอาไว้แต่ว่าสำหรับยายน้อยหญิงชราผู้ใจบุญ
ทันทีที่รู้ข่าวว่ามีพระธุดงค์มาปักกลดอยู่ท้ายหมู่บ้านก็จัดแจงเตรียมข้าวปลาอาหารอย่างดี เพื่อนำไปถวายด้วยความอิ่มเอมใจ แต่ยังไม่ทันถึงที่หมายเงาล่างสายหนึ่งก็ก้าวออกมาขวางทางเอาไว้ชายผู้นั้นก็คือหนานอินจอมขมังเวทที่ชาวบ้านต่างขยาดในวิทยาคมมนต์ดำเขายืนกอดอกพลางจ้องมองยายน้อยด้วยแววตาเรียบนิ่งแต่แฝงเอาไว้ด้วยความเยือกเย็นยายน้อยจะไปไหนน่ะนี่มันทางไปป่าช้านี่ ข้าจะเอาข้าวไปถวายพระที่มาปักกลดอยู่ท้ายป่าช้านอนน่ะ ยายน้อยตอบด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ พยายามจะกระชับถาดอาหารในมือเอาไว้ให้มั่นอ้อเหรอไหนขอข้าดูข้าวหน่อยสิว่าเอาอะไรมาถวายพระ ไม่พูดเปล่าหนานอินก้าวประชิดตัวแล้วกระชากเอาถาดอาหารจากมือของหญิงชราไปถือเอาไว้เองทันทีทันใดนั้นหนานอินก็แอบเหลือบสายตามองไปทางกรดของพระน้อมที่อยู่ไกลออกไปริมฝีปากหนาเริ่มขยับท่องคาถาพึมพำอย่างรวดเร็วเขาเพ่งจิตมินใช้วิชาคุณไสหนังควายเสกเป่าประจุอาคมร้ายลงไปในถาดข้าวสวยอันบริสุทธิ์นั้นทันทีโดยที่ยายน้อยไม่ทันได้สังเกตเห็นแม้แต่น้อยแล้วหนานอินก็ส่งถาดคืนให้พร้อมกับแซงพูดด้วยน้ำเสียงเย้ยหยันอ้อข้าวน่ากินดีนี่แต่ยายเอาของดีๆแบบนี้ไปให้พระกินไม่เสียดายหรอกเหรอมือตีนมันก็มีเหมือนกันทำไมมันไม่ทำมาหากินเองข้าละไม่เข้าใจจริงๆแต่ก็เอาเถอะชอบใครชอบมันนับถือใครนับถือมันหนานอินพูดจบก็หมุนตัวเดินจากไปพร้อมกับรอยยิ้มหยันสะใจดวงตาฉายแววอำมหิตเขามั่นใจว่าหากพระน้อมฉันข้าวคำแรกเข้าไปกุนไสหนังควายจะขยายตัวบิดไส้จนพระธุดงค์รูปนี้ต้องจบชีวิตลงอย่างทรมานในป่าช้าแห่งนี้แน่นอนทางด้านพระน้อมที่นั่งนิ่งสงบอยู่ใต้กรดท่านลืมตาขึ้นช้าๆทอดสายตามองไปยังยายน้อยที่กำลังเดินประคองถาดข้าวเข้ามาด้วยความบริสุทธิ์ใจแต่จู่ๆก็มีเสียงนกแสกร้องลั่นขึ้นมาแล้วกับว่ากำลังร้องเตือนถึงลางร้ายที่กำลังมาเยือนในไม่ช้านี้ข้าวสวยร้อนๆในมือของยายน้อยเป็นไอลอยขึ้นมาคลุกกลุ่นทว่าพระน้อมกลับเห็นเป็นไอสีดำทมินคละคลุ้งและมีกลิ่นคลาวเลือดโชยออกมาจากถาดท่านรู้ด้วยวาระจิตทันทีว่าภัยกำลังจะมาถึงตนแล้วหยุดก่อนยายน้อยเอาของดีๆมาประเคนให้ไอ้พวกบวชล้างบวชผลาญทำไมผู้ใหญ่บ้านบุญยังเดินดุมๆเข้ามาขวางสายตาจ้องมองหมูทอดและข้าวสวยด้วยความหิวบวกกับความอคติแล้วเขาก็คว้าก้อนข้าวประจุอาคมทมิฬของหนานอินเข้าปากเคี้ยวกลืนทันทีเพื่อประชดประชันโยมอย่ากินพระน้อมร้องเตือนแต่ก็ไม่ทันการเสียแล้วเพราะเพียงอึดใจเดียวผู้ใหญ่บุญยังก็สุดหวบลงไปดิ้นพล่านกับพื้นดินโคลนใบหน้าเขียวคล้ำมือจิกที่หน้าอกร้องลั่นด้วยความทรมานเหมือนไส้จะขาดเลือดสดๆเริ่มทะลักออกมาจากปากด้วยฤทธิ์ของคุณไสหนังควายเสกที่ขยายตัวอยู่ในท้องพระน้อมเห็นดังนั้นก็ตัดสินใจสละความทยานอยากและวางเรื่องส่วนตัวลงท่านรีบหยิบบาตรน้ำมนต์หลับตานิ่งจนจิตดิ่งลึกเข้าสู่สมาธิแล้วก็สวดเป่าประจุพุทธคุณล้างสิ่งอัปมงคลลงไปอย่างรวดเร็วก่อนที่จะกรอกน้ำมนต์ใส่ปากของผู้ใหญ่บ้านบุญยังโยมดื่มน้ำนี่ก่อน ผู้ใหญ่สำรอกเอาอ้วกสีดำสนิทและเศษหนังควายเน่าส่งกลิ่นคาวคละคลุ้งออกมาร่างกายเริ่มหยุดชักเกร็งรอดตายราวกับปาฏิหาริย์ทว่าพอลืมตาขึ้นมาเห็นกองเลือดและเศษหนังควายบุญยังที่สติเตลิดด้วยความกลัวกลับชี้หน้าพระน้อมด้วยความโกรธแค้น
มึงทำคุณใส่กู มึงเล่นเดรัจฉานวิชาทำร้ายชาวบ้าน อาบัติปาราชิกขาดจากความเป็นพระไปแล้ว กูจะจับมึงศึกด้วยมือของกูเอง บุญยังพุ่งตัวเข้าไปหมายจะกระชากผ้าเหลืองของพระน้อมออกทันทีแต่พระน้อมกลับนิ่งสงบเป็นแผ่นหินเผชิญหน้ากับมือของผู้ใหญ่บ้านที่กำลังจะมาถึงตัวแต่ก่อนที่ผู้ใหญ่บ้านจะถึงตัวพระน้อยก็มีเสียงกรีดร้องโหยหวนดังราวกับสัตว์ถูกเชือดระเบิดขึ้นมาจากพุ่มไม้ด้านหลังมันดังสนั่นและเต็มไปด้วยความเจ็บปวดแสนสาหัสจนมือของบุญยังชะงักค้างอยู่ห่างจากจีวรพระน้อมเพียงไม่กี่นิ้วเท่านั้นแล้วเขาก็หันขวับไปทางเสียงนั้นทันทีและที่ด้านหลังพุ่มไม้นั้นก็คือร่างของนานอินที่อยู่ในสภาพสยดสยองเพราะท้องของเขากำลังพองขยายขึ้นเรื่อยๆราวกับมีสิ่งมีชีวิตบางสิ่งดิ้นพล่านอยู่ข้างในท้องนั้นช่วยด้วยท้องข้าไส้ข้าจะขาดแล้วนานอินนอนดิ้นทุรนทุรายเลือดสดๆทะลักออกมาจากตาและจมูกเพราะเมื่อครู่วินาทีที่พระน้อมสวดเป่าพุทธคุณลงบาทน้ำมนต์เพื่อล้างไออัปมงคลออกจากตัวผู้ใหญ่บ้านนานอินที่แอบดูอยู่เกิดความกลัวว่าความจะแตกจึงพยายามนั่งพึมพำคาถาเล่งเล้าให้มนต์ดำบิดไส้ผู้ใหญ่บ้านบุญยังให้ตายตกไปทว่าจิตที่นิ่งสนิทดังแผ่นหินของพระน้อมในขณะสวดมนต์ล้างอาถรรพ์นั้นมีอานุภาพสูงส่งเกินกว่าที่เดรัจฉานวิชาจะต้านไหวมนต์ดำละลอกที่สองที่นานอินตั้งใจจะส่งมาซ้ำจึงถูกกระแสพุทธคุณตีกลับเข้าหาตัวผู้เสกเต็มๆส่วนยายน้อยก็ยืนร้องไห้อยู่ข้างๆรีบสุดเข่าลงกราบพระน้อมพลางชี้มืออันสั่นเทาไปที่ร่างของหมอผีหลวงพ่อหนานอินหมอทำหนานอินเป็นคนทำเจ้าค่ะเมื่อกี้แกดักแย่งถาดข้าวของดิฉันไปพึมพำคาถาใส่ดิฉันกลัวจนไม่กล้าห้ามไม่คิดว่าแกจะใจคอโหดเหี้ยมทำร้ายพระทำร้ายคนแบบนี้เมื่อความจริงกระจ่างจากปากยายน้อยประกอบกับภาพของหนานอินที่กำลังชดใช้กรรมอยู่ตรงหน้าบุญยังถึงกับเข่าอ่อนสุดหวบลงกับพื้นโคลนชายหนุ่มผู้โอหังเพิ่งรู้ซึ้งว่าตัวเองเกือบสร้างอนันตริยกรรมทำลายพระสุปฏิปันโนเพราะความหูเบาและอคติบังตาทั้งยังเกือบตายด้วยน้ำมือของหมอผีที่ตนเองเคยเกรงใจนักหนาด้วยหนานอินมึงทำแบบนี้ทำไมหนานอินที่กำลังจะสิ้นใจทุรนทุรายคลืบคลานเข้ามาหาพระน้อมด้วยความทรมานอโหสิกรรมให้ข้าด้วยข้าแค่อยากลองวิชาเท่านั้นแต่ไม่คิดเลยว่าคุณไสยมันจะตีกลับแบบนี้พระน้อมมองดูร่างที่บิดเบี้ยวของหนานอินด้วยสายตาแห่งความอนิจจังท่านขยับกายเตรียมจะก้าวเข้าไปเพื่อหยิบยื่นน้ำมนต์ช่วยประทังพิษร้อนให้เป็นทานในครั้งสุดท้ายทว่ายังไม่ทันที่เท้าของท่านจะก้าวพ้นจากกรดร่างของหนานอินก็กระตุกเฮือกอย่างรุนแรงไม่มีปาฏิหาริย์ไม่มีเวลาให้ร้องขอความเมตตาอีกต่อไปมนต์ดำที่สะท้อนกลับบดขยี้อวัยวะภายในของเขาจนแหลกลานด้วยความเร็วของแรงกรรมนานอินกรีดร้องเป็นครั้งสุดท้ายสั้นๆก่อนจะล้มคว่ำหน้าลงกับพื้นดินดวงตาเหลือกค้างกระอักเลือดสีดำคำโตออกมาปนกับเศษซากคุณไสยเน่าเหม็นแล้วก็แน่นิ่งไปเป็นอันจบชีวิตจอมขมังเวทผู้เหี้ยมโหดไว้อย่างน่าอนาถในป่าช้านี้ชดใช้กรรมที่ตนเองก่อไว้อย่างสิ้นท่าพระน้อมหยุดยืนนิ่งท่านทอดสายตามองดูซากอันไร้วิญญาณนั้นด้วยความสงบก่อนที่จะหลับตาลงแผ่เมตตาจิตอุทิศส่วนกุศลให้แก่ดวงวิญญาณที่ล่วงลับไปตรงหน้าของท่าน
แสงแดดยามเช้าส่องผ่านหมู่เมฆไล่ความมืดมิดและไออัปมงคลออกไปจากป่าช้าท้ายหมู่บ้านดงเสือหมอบจนหมดสิ้น บุญยังในสภาพเนื้อตัวมอมแมมคลานเข่าเข้าไปหมอบกราบแทบเท้าของพระน้อมด้วยความเคารพสยบยอมจากก้นบึ้งของหัวใจกระผมขอขมาพระคุณเจ้าที่ล่วงเกินหากไม่ได้ความเมตตาและพุทธคุณของพระคุณเจ้ากระผมคงกลายเป็นศพเฝ้าป่าช้าไปแล้วตั้งแต่นี้ไปหมู่บ้านดงเสือหมอบจะขอปวารณาตัวดูแลพระคุณเจ้าตลอดไปครับพระน้อมมองภาพผู้ใหญ่บ้านที่เคยก้าวร้าวบัดนี้กลับมาก้มกราบด้วยจิตที่เลื่อมใสบริสุทธิ์ท่านจึงได้รู้แจ้งด้วยวาลจิตถึงคำทำนายของหลวงปู่คำเรื่องวิบากกรรมที่ว่าจะทำให้ท่านต้องขาดจากผ้าเหลืองนั้นก็ไม่ใช่เรื่องโกหกเลยหากเมื่อครู่ท่านเลือกที่จะนิ่งดูดายปล่อยให้ผู้ใหญ่บ้านบุญยังตายไปต่อหน้าต่อตาเพื่อเอาตัวรอดหรือหากว่าท่านเกิดจิตพยาบาทปล่อยให้มนต์ดำบิดไส้ของผู้ใหญ่บ้านจอมโมหังคนนี้ให้สะใจตัวท่านเองนั่นแหละที่จะต้องอาบัติหนักขาดจากความเป็นพระป่าสายปฏิบัติไปตลอดกาลเพราะด้วยใจที่ไร้ความเมตตานี้แต่เพราะท่านเลือกที่จะสละอคติเมตตาช่วยชีวิตคนคิดร้ายจนความจริงกระจ่างวิบากกรรมนั้นจึงสลายลงด้วยผลแห่งขันติบารมีแล้วพระน้อมก็ยิ้มรับกับผู้ใหญ่บ้านบุญยังด้วยความสงบจากนั้นท่านก็รวบรวมอัฐบริขารแล้วก้าวเดินจาริกมุ่งหน้าสู่ป่าลึกลาวใต้ต่อไปอย่างมั่นคง